ยเลย5 4 3ยืนยังไงผ่านขาออกดีๆนิ่งๆที่ใช้เพลงนี้ให้ดูทักษะนะก่อนที่จะเจอของจริงเดี๋ยวนะก่อนที่จะไปเจอของจริงต่อถ้าไม่ได้ขนาดเยอะจากแม่ดีกว่านี้เรียนได้ที่บอกอ่ะเดี๋ยวนะคุณนับไปนิดนึงหาจังหวะอย่างนี้ลูกนิ่งเลยการหาลูกบางทีเธอจะยอมใจในฝันฉันสมัยบางวันที่ไม่เจอเธอไม่เจอตัวเองเหงาจริงไม่ได้ยังไม่เคยจะไปหาใครที่ยังไม่คิดอะไรก็อยากรู้ไว้ดูว่าดูไงมีต้นมาตรฐานเป็นยังไงความสามารถเป็นยังไงเดี๋ยวเดือนหน้าเดือนนี้จะเป็นการปรับตรงนี้ไปก่อนเดือนหน้าจะจัดเต็มนะฮะเพลงคเนชาแดนเดี๋ยวจะมาดูแล้วจะมารวมอีกทีเนาะโอเคเดี๋ยวมาถ่ายรูปรวมนี้นะตรงนี้เด็กๆวันนี้